ำท่วมเข้ามาในพื้นที่ราษฎรนะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะใช้เวทีนี้ครับเราใช้เส้นขอบตัววางเนี่ย260ครับรับการกักเก็บน้ำจุดที่260เมตรที่ถูกต้องถูกระเบียบในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องราษฎรตำบลก้อนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับในส่วนพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ในส่วนของจังหวัดตากนะครับในส่วนของลำพูนนั้นตั้งแต่ปากอ่าวตรงนี้เข้ามาครับซึ่งความจริงแล้วพี่น้องชุมชนตำบลก้อนะครับจริงแน่สงสารนะครับเราถูกอพยพมาจากการสร้างถนนนิพนธ์เมื่อปี 2506 นะครับอยู่ที่นึงนะครับที่มีการเป็นคืนไปแล้วส่วนนี้ทั้งพื้นที่ทั้งผืนเนี่ยของอ่างเก็บน้ำเนี่ยจะมีการกระวัดออกมาประลองนะครับในประเด็นเนี้ยผมก็จะได้นำตัวข้อมูลเนี้ยไปหารือในการส่วนฟูและขณะที่เราของสำนักงานที่กำลัง16ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราได้ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนแล้วก็เป็นอำนาจของกรมในการที่จะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของแผนที่ต่างๆแล้วก็แนวเขตต่างๆให้ชัดเจนที่ก็เป็นแผนที่เป็นเส้นแล้วก็บอกว่าบวกลบบวก260ก็คือลูกเก็บขันน้ำใช่ไหมคะมันก็เป็นแค่เส้นบางวัดออกเราบอกว่าจริงๆก็เมื่อปี21แต่ที่ดินที่จะให้เราอยู่อาศัยที่ย้ายอพยพจากการสร้างศูนย์ชุมชนที่ตรงนี้เมื่อปี06เอาคนข้างล่างที่มีอยู่ทุกคนที่มีอยู่ตรงนี้เราก็มั่นใจแล้วล่ะว่ามีพื้นที่ที่อยู่ได้สำรวจข้อมูลของเกษตรกรแล้วนะคะว่าเกษตรกรสมาชิกที่ประสบปัญหาเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ55 รายปีก็เจอน้ำป่าจากภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยของมนุษย์ไม่ว่าในทุนที่พยายามจะแย่งสิทธิ์ในการครอบครองที่ทำกินนะครับเราก็เป็นหมู่บ้านที่อพยพมาแต่ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาเท่าที่ควรครับก็เลยอยากจะใช้เวทีนี้ในการหารือจะได้เจตนาจะโทษหน่วยงานหรือหาความรับผิดชอบจากในวันใดในงานหนึ่งอยากจะให้ใช้เวทีนี้ในการช่วยเหลือราษฎรจริงๆนะครับ